ตอนนี้อยู่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะมิ้นจะเป็นบ้าแล้วค่ะประมาณมิ้นก็เป็นบ้ากว่านะเพราะยิมปิดร้านนวดปิดชีวิตแม่จบนะคะและแถมต้องมาติดอยู่ในบ้านกับมิ้นอีกนะแต่มิ้นก็พยายามบอกมาว่าเฮ้ยเราโชคดีนะเพราะอย่างน้อยเราก็ยังอยู่ในกรุงเทพมีบริการรับส่งซื้ออาหารมีซูเปอร์มาร์เก็ตให้เราออกไปซื้อของและที่สำคัญสำหรับมิ้นนะคะคือมีแม่ให้ปล้นค่ะแต่ในช่วงนี้นะก็ยังมีหลายคนเลยที่ชีวิตยากกว่าเรามากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขาหาเช้ากินค่ำคนที่เป็นแรงงานนะคะที่เขาต้องใช้เงินทุกวันบางทีก็ต้องกลับไปบ้านก็ไม่รู้จะมีอะไรกินอีกบางทีบางคนนะบ้านอยู่ห่างไกลมากนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาใช้ชีวิตยังไงนะคะแล้วก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่น่าจะเหนื่อยมากนะคือหมอแล้วก็พยาบาลค่ะเขาทำหน้าที่เป็นประการด่านแรกให้เราอ่ะเขาเสี่ยงชีวิตมากเพื่อเราและในวันที่เขาดูแลเราอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะดูแลเขาบ้างเหมือนกันในสถานการณ์ตอนนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าไม่มีใครช่วยเราเลยอ่ะเราต้องต่อสู้เพื่อตัวเราเองไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะคนธรรมดาอย่างพวกเรานี่แหละก็ยังยื่นมือช่วยเหลือกันอยู่นะแล้วก็ยังมีภาคเอกชนนะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะระหว่างที่มินอยู่บ้านนะคะมินก็ได้ไปเจอ Facebook โพสต์อันหนึ่งนะเป็นเรื่องราวของพี่2คนค่ะหลังจากที่เขาเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะเขาก็กักตัวอยู่บ้านนะคะที่บ้านเขาอยู่ไกลมากอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะซึ่งจริงๆแล้วเราคงจินตนาการไม่ออกเลยนะว่าไกลขนาดนั้นน่ะเขาจะได้รับความช่วยเหลือได้ยังไงแต่ไกลแค่ไหนนะคะความช่วยเหลือก็ไปถึงค่ะมินก็เลยตัดสินใจนะเดินทางออกจากบ้านไปที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะเพราะมินคิดว่าเรื่องราวของพี่เขาน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายคนที่รู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเราเลยก็เดี๋ยวลองไปดูเรื่องราวของพี่ๆเขากันนะคะตอนนี้นะคะมันอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะมินจะพามาหาครอบครัวนึงนะคะที่หลังจากที่เขาเนี่ยเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเขาก็ตัดสินใจรับผิดชอบต่อสังคมนะด้วยการกักตัวเอง14วันแต่ช่วงระยะเวลาที่เขากักตัวนะคะก็มีความช่วยเหลือนะเขาเนี่ยไปลงทะเบียนกับ CPF นะคะส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิดค่ะแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครอบครัวเดียวที่ลงทะเบียนที่อุ้มผางก็จะรับอาหารค่ะและจะบอกให้เลยว่าการมาที่นี่ไม่ง่ายเลยนะคะไปดูกันค่ะว่าโค้งเยอะขนาดไหนและไกลขนาดไหนค่ะไปดูเลยค่ะตอนนี้นะคะมิ้นอยู่กับพี่มินะคะพี่มิทำหน้าที่อะไรคะพนักงานขาย CPF มาสาขาแม่สอดค่ะตากเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนมาเยอะไหมคะล่าสุดก็ประมาณ50กว่าคนแล้วค่ะแล้วเราไปส่งทุกที่เลยไหมคะก็แบ่งกันตามสาขาที่ดูแลที่ไหนที่ไกลที่สุดนะคะที่ไปจะเป็นอำเภออุ้มผางค่ะที่เรากำลังจะไปค่ะมันไกลขนาดไหนคะ200กว่าโค้งค่ะประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะถ้านึกภาพไม่ออกนะอำเภออุ้มผางเนี่ยมันดูแล้วมันเป็นเขตอุทยานนะเนาะบางส่วนใช่ไหมก็จะค่อนข้างห่างไกลล่าสุดที่ไปส่งมานี่คือเป็น2 รายค่ะแค่2 รายก็ไปส่งเหรอคะส่งค่ะของที่เตรียมมาส่งจะให้เขาพอกินไปประมาณกี่วันประมาณ2 อาทิตย์ค่ะก็คือตามระยะเวลากักตัวเนาะแล้วแป๊บนึงนะคะมีพี่มาอีกคนนึงด้วยคือผมมาขับแทนน้องพี่ครับระยะทางมันอันตรายโค้งมันเยอะเราก็เลยจะมาเปลี่ยนขับใช่ครับเรามีข้ามบ้างไหมเวลามันไกลๆอ่ะไม่ไปอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะไม่ได้ค่ะพี่การเป็นพื้นที่ที่เราดูแลเราก็ต้องดูแลลูกค้าให้ทั่วถึงครับพี่ที่มีขับตอนมินหลับก่อนได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ปลายทางนะคะคือเราจะพักตรงนี้นิดนึงก็เปลี่ยนขับรถใช่ไหมคะใช่ครับหลังจากนี้ก็จะเกรงขึ้นครับอุ้มผางเขาก็จะมีที่คนรู้จักชื่อกันก็น่าจะเป็นทีรอซูเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันก็ไกลมากไปกันต่อค่ะทุกคนมาเยี่ยมค่ะขอเข้าไปด้วยได้ไหมคะเอาของมาฝากด้วยค่ะนี่กักตัวมานานยังคะได้15 วันครับแต่ว่าครบกำหนดกักตัวเสร็จไปแล้วประมาณ4 วันแล้วโอเคก็คือตอนนี้
ปลอดเชื้อไม่มีอาการ ไปไหนมาคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ แล้วพอกลับมานี่ยังไงคะ มีคนเยอะแยะเขาพยายามติดต่อเรากลัวเราจะไม่กลับมากักตัว แต่ว่าหลังจากที่กลับมาปุ๊บเราก็เข้ามาบ้านเช่าเลยไม่ได้กลับเข้าบ้าน ตอนนั้นอาหารการกินนี่ทำยังไงอะคะ แม่ทำกับข้าวมาส่งพี่ๆที่ทำงานบ้างญาติพี่น้องเอามาแขวนไว้ที่ดูว่าอย่างเงี้ยครับตอนที่ทีพีโทรมาตกใจมากครับบอกว่าเอ้าได้ด้วยเหรอ แล้วก็เลยมินเห็นเลยไปโพสต์ลงในเน็ตใช่ไหม ใช่ ที่มินเห็น ใช่ ไปเขียนขอบคุณอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ครับ คะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงได้ เราก็ซึ้งใจนะคะเพราะว่าอยู่ที่เนี่ยได้กินแต่อาหารเดิมๆแล้วเราก็เกรงใจแบบญาติพี่น้องมาทุกวัน มินเนี่ยหิวแล้วตอนเนี้ยของที่เอามาฝากก็รู้สึกว่ามินจะขอกิน ได้ค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แข็งแรง ดูแลตัวเองดีๆตอนนี้ทุกคนก็ต้องช่วยกันหมดแล้วเนาะ ใช่ ก็ที่ดีที่สุดก็คือเนี่ยแหละห่างกันสักพักห่างกันสักพัก ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วโครงการนี้นะคะก็ยังครอบคลุมไปถึงคุณหมอแล้วก็พยาบาลทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ขอเพียงแค่โรงพยาบาลนะคะไปลงทะเบียนกับทาง CPF นะทาง CPF ก็จะส่งของไปให้กินทุกวันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคงเป็นเวลาที่พวกเราทุกคนจะต้องแยกกันอยู่ด้วยกันค่ะ แยกกันอยู่ก็คือให้ออกจากบ้านเฉพาะที่จำเป็นจำคำว่า social distancing เอาไว้ล้างมือเยอะๆไม่จับหน้าจับตาอยู่บ้านให้เยอะที่สุดแล้วออกเฉพาะเท่าที่จำเป็นค่ะอยู่ด้วยกันคือการคอยมองสอดส่องดูว่าคนรอบๆตัวเรามีใครต้องการความช่วยเหลือได้ไหมเราแบ่งได้ตั้งแต่เงินทองอาหารไปจนถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างกำลังใจค่ะเท่านี้มันก็มีค่ามากแล้วเนาะคนที่มีมากก็ช่วยมากคนที่มีน้อยก็ช่วยน้อยส่วนคนที่ไม่มีก็ขอให้ออกมาบอกกันนะคะเพราะสุดท้ายแล้วพวกเราก็จะต้องเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่จะช่วยให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างดีที่สุดค่ะก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้านอย่างมีความหวังนะคะแล้วก็ยังไม่สติแตกไปซะก่อนวันนี้วินขอไปกวนแม่ต่อแล้วค่ะบ๊ายบายมา